รู้สึกรำคาญไหมครับเวลาที่เราปรับระดับเสียงของลําโพงแล้วก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาแบบนี้เสียงนี้เราสามารถจะปิดเสียงได้นะครับวิธีการปิดเสียงเมื่อปรับความดังของลำโพงนะครับให้ทำการคลิกเมาส์ขวาที่รูปลำโพงแล้วก็คลิกไปที่ Open Sound s e t t i n g คลิกไปที่ Sound Control Panel จากนั้นก็คลิกไปที่แท็บ Sound แล้วก็เลื่อนไปที่ Default b e e p หลังจากที่คลิกไปที่ Default Bleep นะครับในส่วนของ Sound เนี่ยก็จะขึ้น Window แบ็กกรา oland นดครับเมื่อเราคลิกไปที่ปุ่มเทสเพื่อฟังเสียง<ๆ>ก็จะเป็นเสียงเดียวกับเวลาที่เราปรับระดับเสียงนะครับให้คลิกลูกศรแล้วก็เลือกไปที่นอนแล้วก็คลิกโอเคเพจน,นี้นะครับก็จะเป็นการปิดเสียงเวลาที่เราปรับระดับเสียงของลำโพงแล้วนะครับต่อไปเวลาที่เราปรับระดับเสียง ก็จะไม่มีเสียงเตือนอีกแล้วนะครับ